ย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่2มีสถานที่แห่งหนึ่งถูกเรียกว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะถือว่าเป็นจังหวัดท็อปเหมือนกันนะฮะที่คนชอบเล่าเรื่องลี้ลับเรื่องแบบดุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราจะไม่พูดชื่อของเขาออกมานะแต่ว่าเป็นที่พูดถึงอ่ะง่ายๆเป็นที่พูดถึงจริงๆแต่ถ้าเอาตามประวัติศาสตร์มันก็จะมีก็ไม่แปลกอ่ะถ้าเกิดว่ามีจริงอะนะฮะทุกคนในอดีตมันคือเส้นทางรถไฟที่เชื่อมระหว่างไทยกับเมียนมาด้วยระยะทางกว่า415กิโลเมตรและเมื่อ82ปีที่แล้วเส้นทางนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยความยากลำบากเขาบอกว่าอันนี้จำลองให้ดูนะครับจำนวนหินที่เฉลยผู้ชาย1คนต้องขนแบบต่อวันเนี่ยคือต่อวันเสียสละชีวิตคนไปมากมายมีเฉลยสงครามและคนงานเกือบ100,000 คนต้องมาจบชีวิตลงจากทั้งไข้ป่าและความอดอยากและอันตรายมากมายที่ต้องเผชิญระหว่างการสร้างจนถึงกับมีคำเปรียบเปรยที่ว่า1ไม้หมอนเท่ากับ1ชีวิตแต่ปัจจุบันนี้เราสามารถมานั่งรถไฟสายนี้ได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับและยังคงมีสถานที่ให้เรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ยากจะลืมของคนที่นี่กับเส้นทางรถไฟสายมรณะแห่งจังหวัดกาญจนบุรีและสำหรับใครนะครับที่วัย30ขึ้นไปแบบผมนะครับอาจจะมีความกังวลเรื่องผมขาดดุดร่วงนะครับพอผมขาดดุดร่วงเนี่ยก็อาจจะทำให้ความมั่นใจของเราเนี่ยลดลงไปนะแต่ผมเนี่ยมีตัวช่วยนะครับที่ตอบโจทย์ในเรื่องของผมขาดดุดร่วงได้จริงนะฮะนี่เลยครับลดผมขาดดุดร่วงมั่นใจ 100% ด้วย Flawless นะครับผลิตภัณฑ์นะครับแชมพูช่วยลดการขาดดุดร่วงของเส้นผมนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นนะครับว่าผมใช้มาอยู่แล้วนะแล้วใช้แล้วแก้ปัญหาได้ตรงจุดด้วยผมเองก็เลยเอามาใช้ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวสวัสดีครับที่นี่คือกาญจนบุรีนะฮะมีเส้นทางหนึ่งที่ผมเคยมาแล้วประมาณ 2-3 ครั้งแต่ว่ารอบนี้สนใจอยากจะเจาะลึกมากขึ้นนะนั่นคือทางรถไฟสายมรณะนะครับจริงๆต้องบอกว่านี่เป็นเส้นท่องเที่ยวแต่หลายคนจะงงว่าเส้นท่องเที่ยวเนี้ยทำไมมันถึงมีชื่อที่ดูน่ากลัวขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกไซโยกน้อยนะครับรถไฟสายมรณะเนี่ยจะนั่งมาสุดปลายทางเนี่ยตรงไซโยกน้อยแต่เราก็เลยแวะน้ำตกก่อนเดี๋ยวจะขึ้นรถไฟนั่งย้อนกลับไปกันไปถึงแล้วช่วงหลังๆครับขับรถมาการนี่มันเร็วขึ้นนะเพราะว่ามันมีทางพิเศษสาย81ปะที่เขาเปิดบางส่วนแล้วอะมันก็เลยมาถึงเร็วขึ้นขนาดเป็นวันธรรมดาเนี่ยคนยังมาเที่ยวเต็มเลยอะในทางข้างหลังเราเป็นรางรถไฟนะมันเป็นน้ำตกที่เนี่ยเขาทำแบบเป็นเล็กๆไงฮะแล้วคนก็โหเด็กวิ่งเล่นได้อย่างนั้นเลยเหรอก็เหมือนไม่เคยมาเลยฮะโอ้ยเพิ่งเคยมาสรุปไม่เคยเห็นนะใหญ่มากเหมือนจะไม่ใหญ่แต่ใหญ่น้ำตกไซโยกน้อยนะครับหรือว่าน้ำตกเขาพังเนี่ยเป็นหนึ่งในน้ำตกที่มีชื่อเสียงของกาญจนบุรีนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอไซโยกเขตอุทยานแห่งชาติไซโยกครับเป็นน้ำตกชั้นเดียวนะครับที่เกิดจากน้ำผุดที่ไหลลงมาจากบนภูเขานะและทำไมเขาถึงต้องเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำตกเขาพังด้วยใช่ไหมมันมาจากลักษณะของน้ำตกครับเกิดจากการพังทลายลงมาของหน้าผาหินปูนตรงนี้แหละกลายเป็นโขดหินนะครับที่ลดหลั่นกันลงมาบริเวณเชิงเขาบริเวณด้านหน้าน้ำตกเนี่ยครับจะเป็นแอ่งน้ำนะครับคนเนี่ยนิยมมาเล่นน้ำกันตรงนี้นะแต่ก็ไม่แนะนำให้มาหน้าแล้งนะครับเพราะว่าน้ำมันจะน้อยมากครับเพราะฉะนั้นครับแนะนำให้มาช่วงเดือนกันยาถึงตุลานะครับจะกำลังสวยเลยและใกล้ๆกับน้ำตกนะครับเขามีหัวรถจักรไอน้ำสมัยสงครามโลกครั้งที่2มาตั้งโชว์ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นการระลึกถึงการสร้างทางรถไฟสายมรณะที่เคยเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนั่นเองเขาทำบันไดขึ้นไปฮะแล้วก็บันไดเนี่ยก็จะเชื่อมไปด้านบนน้ำตกแล้วคนก็กระโดดลงมาโคตรสนุกทุกคนแล้วน้ำมันก็ไหลมาตามทางเรื่อยๆฮะไหลแล้วก็ไปตรงจุดที่คนนั่งเล่นกันเมื่อกี้เนี่ยแล้วพอทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ฮะซึ่งก็เป็นแบบน้ำตกเล็กๆเนี่ยไหลยาวไปเรื่อยเลยเขาปล่อยครอบครัวมาเยอะมากครับพาเด็กๆมาเล่นมาปิกนิกกันจริงมันดูชิลกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะชอบมาทางกลับเป็นรางรถไฟด้วยก็มีรถไฟตรงนี้แต่วันนี้วันธรรมดาคนเยอะแล้วก็ตรงปลายสุดนะฮะก็จะมีเป็นร้านอาหารห้องอาบน้ำครบวงจรฮะมาเล่นน้ำได้
สถานีน้ำตกนะครับตอนนี้เป็นสถานีที่เวลาก็นั่งมาจากกรุงเทพเนี่ยจะมาลงสถานีนี้แล้วก็นั่งไปต่อน้ำตกส่วนคนจะกลับกรุงเทพก็ขึ้นสถานีนี้แล้วก็จะผ่านแต่มันจะผ่านทางรถไฟสายมรณะที่เราจะเห็นวิวสวยๆซึ่งมีชาวต่างชาติมานั่งกันเพียบเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะฮะแต่ว่าจริงๆก็คือเขาไม่มีใครตรวจนะแต่ว่าให้เอิร์ธไปซื้อตั๋วอยู่เอาขึ้นมานั่งก่อนรถไฟน่าจะออกประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับบ่ายสามครึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะผ่านถ้ำกระแสนะครับแล้วก็ไปลงที่เราจะไปลงลุ่มสุ่มเพราะว่าจะได้ผ่านทุกจุดที่เราอยากเห็น ทางรถไฟสายมรณะนะครับหรือว่าทางรถไฟสายไทยพม่านะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์นะครับที่ยากจะลืมของชาวกาญจนบุรีนะทางรถไฟสายนี้ครับเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเนี่ยนะก็ต้องย้อนครับกลับไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับเป็นสงครามระหว่างฝ่ายอักษะนะครับนำโดยเยอรมนีนะครับอิตาลีญี่ปุ่นและฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยอังกฤษฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาครับในตอนนั้นเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยได้เข้ามาขอเดินทัพผ่านทางไทยครับเพื่อจะข้ามไปยังเมียนมาที่อยู่ในการยึดครองของอังกฤษนั่นเองนะครับซึ่งในความที่ไทยนะครับเป็นรองทางสงครามเนี่ยนะครับทำให้ไทยเนี่ยต้องยอมให้ญี่ปุ่นเข้ามาครับแล้วทำไมเขาถึงเลือกมาสร้างที่กาญจนบุรีล่ะคือญี่ปุ่นเนี่ยครับมองว่าถ้าเขาไปทางเรือครับเขาจะเสียเปรียบครับเพราะว่าอังกฤษเนี่ยมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งครับเขาก็เลยเลือกไปทางรถไฟแทนครับซึ่งกาญจนบุรีเนี่ยนะครับเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เหมาะที่สุดนะเพราะว่ามีอาณาเขตติดอยู่กับเมียนมาครับและการก่อสร้างทางรถไฟเนี่ยก็จึงเริ่มต้นขึ้นในปีพศ2485ครับเส้นทางนี้ครับเริ่มต้นด้วยการสร้างตั้งแต่หนองปลาดุกนะครับไปจนถึงทันบูซายัตนะครับเมียนมานั่นเองนะด้วยระยะทางกว่า415กิโลเมตรนะครับซึ่งตลอดเส้นทางนี้นะครับเต็มไปด้วยความทุรกันดารนะครับทั้งผ่านทั้งทิวเขาป่าดงดิบแล้วก็โรคภัยมากมายนะและที่โหดมากๆครับคือเขาใช้เวลาสร้างเพียง1 ปีเท่านั้นนะครับซึ่งในระหว่างสร้างเนี่ยนะครับก็มีคนงานครับเสียชีวิตกันเยอะมากครับคนเสียชีวิตตั้งแต่เรื่องของความอดอยากไข้ป่าถูกทรมานอันตรายต่างๆนานาเยอะจนมีคำเปรียบเทียบเลยว่า1ไม้หมอนที่วางลงไปเท่ากับ1ชีวิตที่แลกมาเลยทีเดียวและหลังจากสิ้นสุดสงครามทุกอย่างนะครับฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยก็เป็นฝ่ายชนะในสงครามครั้งนี้ครับทางอังกฤษเนี่ยก็ได้รื้อถอนเส้นทางรถไฟสายนี้ออกบางส่วนครับและประเทศไทยเนี่ยก็ได้จ่ายเงิน50 ล้านบาทให้อังกฤษนะครับเพื่อขอซื้อเส้นทางรถไฟสายนี้นั่นเองครับซึ่งหลังจากนั้นครับก็มีการซ่อมแซมส่วนต่างๆครับเรียบร้อยเขาก็เลยเปิดเดินรถไฟได้ตั้งแต่สถานีหนองปลาดุกนะครับจังหวัดราชบุรีและไปสิ้นสุดที่สถานีน้ำตกนะครับจังหวัดกาญจนบุรีและในปัจจุบันนะครับเส้นทางรถไฟนี้ครับเริ่มตั้งแต่สถานีธนบุรีนะครับที่กรุงเทพและสิ้นสุดที่สถานีน้ำตกจังหวัดกาญจนบุรีก็จะมีขบวนนะครับ257กับ259เริ่มจากสถานีธนบุรีไปที่สถานีน้ำตกและขบวน258กับ260ครับเริ่มจากสถานีน้ำตกมาที่สถานีธนบุรีและถ้าจะมานั่งแค่ที่โซนกาญจนบุรีเนี่ยนะครับก็จะมีขบวน485ครับซึ่งจะเริ่มต้นจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกมาที่สถานีน้ำตกกับ486ครับเริ่มจากสถานีน้ำตกมาที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกนั่นเองนะซึ่งรอบนี้นะครับเราก็มาสัมผัสการนั่งรถไฟผ่านตรงเส้นทางรถไฟสายมรณะเราก็เลยเลือกมาขึ้นที่สถานีน้ำตกครับที่เป็นสถานีสุดท้ายนะครับของเส้นทางรถไฟนี้แล้วนะใครอยากมาสัมผัสแบบนี้นะครับจะลองนั่งแบบเราดูก็ได้นี่ครับตั๋วเรานั่งไปลงลุ่มสุ่มนะครับลุ่มสุ่ม5 บาทชั้น3รถนั่งพัดลมนะครับพัดลมไม่ได้ช่วยอะไรเลยตอนนี้และเอิร์ธเสียงระฆังดังแล้ว3 เพลงรถไฟออกแล้วฮะตรงเวลานะครับ4 โมงครึ่งไม่ใช่บ่าย3 ครึ่งออกไปแล้วไปเลยรถไฟไทยขึ้นมาสักพักหนึ่งครับก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเดินตรวจตัวนะ3 ใบแบ่งให้อักบอกกันเลยก็มีชื่อหมดเลยเนี่ยนี่เนี่ยเอาแวะเหรอถึงแล้วเหรอย้ายมันแวะอะไรแบบรถเขามีแบบว่าขับนะครับแล้วก็หยุดซึ่งยังไม่ถึงสถานีแต่ผมไม่มั่นใจว่าหยุดเพราะอะไรมีตัวอะไรวิ่งผ่านนี่หรอสัตว์ป่าหรอหรือยังไงแต่ว่าวิวข้างๆสวยงามนะ
ถานีต่อมาชื่ออะไรเนาะเกาะมหามงคลฮะมันมีเกาะด้วยเหรอเนี่ยอันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นชื่อเหมือนกันเกาะมหามงคลต่อไปจะเป็นถ้ำกระแสแล้วนะครับ จุดไฮไลท์สำคัญแล้วก็จะเห็นที่พักที่เราจะนอนคืนนี้ด้วยรอดูถึงแล้วถ้ำกระแสคนรอขึ้นเพียบอ่ะดีนะขึ้นมาก่อนเลยแต่แรกดูสิคนเต็มเลย คนรอขึ้นขบวนนี้เพราะว่าคนมาเที่ยวตรงนี้กันเดสเรลเวย์นะครับทางรถไฟสายมรณะนี่คนรอตรงนี้เยอะมากเอาฝาเข้าไม่ลง ไม่ใช่ครับ นี่แหละครับคือจุดไฮไลท์ของเราและนั่นนะครับคือโรงแรมที่เราจะนอนคืนนี้นะครับสวนไซโยกคืนนี้เราหลับที่นี่ฮะติดรางรถไฟเลยสบายใจแล้วสรุปนะครับเราเปลี่ยนใจลงตรงสวนไซโยกเลยที่พักฝรั่งลงมาเพียบเลยนะคือตอนแรกก็งงอยู่ว่าเราจะต้องออกจากสถานีถ้ำกระแสแล้วก็ไปลงลุ่มสุ่มใช่ไหมแต่ว่าปรากฏว่ามันมีสถานีนี่ผมเพิ่งรู้นะมีสถานีสวนไซโยกซึ่งสวนไซโยกเนี่ยก็คือที่พักเราใช่ป่ะแล้วก็คนที่ลงเนี่ยก็จะเป็นทัวร์นะครับเป็นฝรั่งเขาก็ลงสถานีนี้กันหมดเราก็เลยลงด้วยเพราะว่าอ่ะนี่มันที่พักเรานี่ และไหนๆนะครับเราก็มาเจาะลึกกันเรื่องของเส้นทางรถไฟสายมรณะกันแล้วนะถ้าเราอยากหาที่พักที่ใกล้ๆกับเส้นทางรถไฟไปเลยเนี่ยครับเราก็เลยเลือกมาพักที่นี่ครับสวนไซโยกรีสอร์ทนะเป็นที่พักที่ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำแควน้อยนะครับและอยู่ใกล้ๆกับเส้นทางรถไฟสายมรณะด้วยแต่ไม่ใช่แค่อยู่ใกล้อย่างเดียวนะรถไฟครับเขาจอดที่พักนี้เลยนะฮะโดยที่พักครับเขาจะมีห้องให้เลือกหลากหลายแบบนะอย่างผมเนี่ยครับก็พักที่ห้องนี้มีชื่อว่าเดอะกระแสราฟนะครับเป็นห้องพักแบบแพริมน้ำและมีอ่างจากุซซี่ด้านนอกด้วยนะเราสามารถขึ้นมาบนดาดฟ้าของห้องแบบนี้เพื่อถ่ายรูปกับรถไฟแบบนี้เลยนี่และสำหรับห้องพักนี้นะครับราคาจะเริ่มต้นที่ 4,000 บาทส่วนห้องอื่นๆนะครับราคาจะเริ่มต้นที่ 1,800 บาทครับบอกเลยนะฮะว่าถ้าใครอยากได้วิวกับเส้นทางรถไฟสายมรณะแบบนี้นะก็ต้องพักตรงนี้แหละจริงๆต้องบอกว่าวันที่เราถ่ายครับคือวันที่ 29 ตุลาคมนะครับทางกรมอุตุนะครับได้ประกาศว่าเราได้เข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่หนาวนะครับ หนาวกี่โมงนะแต่คืนนี้อาจจะหนาวก็ได้ไหนๆก็มาแล้วครับเช็คอินก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปดูถ้ำกระแสกันตอนเย็นอันนี้ห้องของเราเป็นห้องติดริมน้ำนะครับเป็นแพบนน้ำแต่นี่มีอ่างจากุซี่อย่าชีวิตล่มลื่นฮะตื่นสบายเล่นน้ำไปด้วยแต่คือลงไปก็คือไปเลยฮะไปตามแม่น้ำไปตามแม่น้ำแควนี่ครับมีอีกประตูหนึ่งคือออกมาข้างนอกนี้ใช่ไหมข้างนอกมีอ่างเนี่ยแล้วก็มีตากล้องให้คนหนึ่งนะฮะที่พักเขาให้ไว้นะครับน้ำไหลแรงครับแต่ว่าไม่อันตรายไม่เชื่อเดี๋ยวลงให้ดูอ่ะไปลงให้พี่ก่อนอาวุธ ไหลเบาน้ำไหลเบาก็มีประตูนี้ด้วยเอ้ยมุ่งหน้าสู่ดาดฟ้าโอ้ยร้อนเท้าโอ้ร้อนไม่ไหวอุ้ยนี่ไงโอ้เห็นวิวว่าข้างหลังอะเป็นทางรถไฟสายมรณะโหอย่างดีสุดเกินเหมือนถามมาเขาบอกว่าประมาณ5 โมงครึ่งครับจะมีรถไฟผ่านขบวนหนึ่งเราก็เลยคิดว่าเราจะรอถ่ายรถไฟแหละคิดว่าน่าจะต้องสวยแน่เลย
ใครอยากถ่ายรูปคู่รถไฟเนี่ยก็นอนที่นี่นะก็จะได้เห็นรถไฟนะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับตื่นเช้ากินข้าวเสร็จเราจะพาไปดูถ้ำกระแสกันเพราะว่าก็เป็นถ้ำที่มีประวัติศาสตร์อะไรอยู่ข้างในนะแต่จริงๆก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่าการจนะไม่ใช่การชนะนะกาญจนบุรีเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดท็อปเหมือนกันนะฮะที่คนชอบเล่าเรื่องลี้ลับเรื่องแบบดุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราจะไม่พูดชื่อของเขาออกมานะแต่ว่าเป็นที่พูดถึงอ่ะง่ายๆเป็นที่พูดถึงจริงๆแต่ถ้าเอาตามประวัติศาสตร์มันก็จะมีก็ไม่แปลกอ่ะถ้าเกิดว่ามีจริงอะนะฮะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปกินข้าวเย็นกันเรากินข้าวเย็นที่นี่เลยว่าไม่อยากขับออกไปไหนไกลแล้วอะก็เลยกินที่พักนะฮะไปโอเคครับเรากำลังจะกลับห้องนะตอนดึกนี่ตรงรางรถไฟอ่ะเขาเปิดไฟสีๆด้วยนะคือใครอยากถ่ายรูปนะครับกลางคืนก็ดูน่าสนใจไม่ใช่น้อยแต่สำหรับผมนั้นแล้วมันดูวังเวงจัง จะเข้าห้องไปอาบน้ำก่อนนะวันนี้ก็ทั้งวันเหมือนกันนั่งรถไฟหน้าโต้ลมผมโต้ฝุ่นนะครับฝนก็เหมือนจะตกด้วยตอนนี้และนอกจากการแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดแล้วนะครับจุดเด่นที่ทำให้ Forest เนี่ยนะครับน่าใช้เลยคือมะกรูดครับใน Forest เนี่ยนะครับขวดหนึ่งเนี่ยเขาใช้น้ำมันจากผิวมะกรูดนะครับกว่า900ลูกนะครับและเป็นมะกรูดพันธุ์ไทยนะครับที่เป็นวัตถุดิบจากท้องถิ่นที่ปลูกภายในประเทศด้วยนะซึ่งการใช้วัตถุดิบท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีกับเกษตรกรทำให้เกิดการจ้างงานนะครับและเกษตรกรเองเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะตอนนี้ที่ส่งก็เป็นมะกรูดลูกสดแบบนี้ค่ะที่ส่งแล้วลูกน้ำมันมันเยอะไหม น้ำมันไม่เยอะค่ะต้องใช้หลายๆลูกและนอกจากนี้ครับทาง Forest เนี่ยนะครับยังมีเทคโนโลยีครับสกัดเย็นที่ช่วยคงคุณค่าของมะกรูดเอาไว้ด้วยซึ่งมะกรูดเนี่ยนะครับก็จะมีคุณสมบัตินะครับช่วยบำรุงแล้วก็เสริมสร้างรากผมให้แข็งแรงนะครับทำให้ช่วยลดการขาดหลุดร่วงนะครับได้อย่างอ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาติถ้าถามว่าใช้ดีจริงไหมนะครับ Forest การันตีด้วยยอดขายมากกว่า20ล้านขวดนะฮะเพราะฉะนั้นครับบอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและน่าเชื่อถือแน่นอนอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับตื่นมาบรรยากาศแสนสดใสชอบอยู่ริมน้ำนะมันแบบมันเป็นความรู้สึกที่ชิลดีแล้ววันนี้อากาศเย็นแล้วของจริงไม่หลอกลวงไปกินข้าวกันครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปถ้ำกระแสนะครับเจาะลึกประวัติศาสตร์นะครับความน่าสนใจของทางรถไฟสายมรณะมากขึ้นถึงแล้วครับถ้ำกระแสคือยังไม่ถึงถ้ำนะถึงแค่ตรงที่จอดรถก็มีร้านขายของเปิดอยู่ระดับหนึ่งนะถึงแล้วนะฮะคือจริงๆเราเดินมาจากที่พักเราก็ได้นะครับแต่มันไกลสถานีนี้ก็คนชอบมาเดินกันบนรางนะครับอันนี้ก็คือทางรถไฟสายมรณะที่แท้จริงตรงนี้คือจุดที่นักท่องเที่ยวมาเดินบนรางรถไฟได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดท่องเที่ยวอยู่แล้วครับเขาให้คนมาเดินได้ช่วงเวลารถไฟมาเขาจะขับช้ามากครับเส้นเนี่ยเพราะว่าต้องระวังคนและนี่คือถ้ำกระแสครับ
ถ้ำกระแสเนี่ยนะครับเป็นถ้ำที่ตั้งอยู่ติดกับทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้นะครับเคยเป็นที่พักของเหล่าเฉลยสงครามครับที่มาสร้างทางรถไฟซึ่งทางรถไฟตรงถ้ำเนี่ยนะครับถูกเรียกว่าเป็นโค้งมรณะเลยนะเพราะเขาบอกว่าเป็นจุดที่สวยที่สุดอันตรายที่สุดและสร้างทางรถไฟยากที่สุดครับเพราะว่ามีเส้นทางโค้งครับเลียบไปกับเขาและอยู่ติดกับแม่น้ำด้วยนะในช่วงก่อสร้างครับโอ้โหมีคนงานหลายๆคนครับจบชีวิตลงที่นี่นะครับและจริงๆแล้วนะครับที่ถ้ำกระแสเนี่ยนะครับเขาก็มีตำนานเนี่ยนะเขาเล่ากันว่าในสมัยก่อนนะครับภายในถ้ำเนี่ยมีงูใหญ่อาศัยอยู่ฮะเวลาที่เหล่าเฉลยสงครามแล้วก็ทหารญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปในถ้ำอยู่ๆครับมักจะไม่ได้กลับออกมาครับและก็หายไปอย่างลึกลับตลอดเลยนะทหารญี่ปุ่นครับก็เลยเอาระเบิดครับเข้ามาระเบิดงูที่อยู่ในถ้ำจนตายซึ่งบางตำนานเนี่ยก็เล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีงูใหญ่อยู่ในถ้ำถึง2ตัวครับโดยตัวที่ถูกระเบิดตายเนี่ยเป็นตัวผู้ส่วนตัวเมียรอดฮะก็เลยเลื้อยหนีไปตามลำน้ำแควน้อยนั่นเองนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาก็เชื่อกันว่านะครับงูใหญ่เนี่ยเป็นเจ้าที่ในถ้ำครับการไปฆ่างูเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เกิดอาถรรพ์ขึ้นส่งผลให้ญี่ปุ่นเนี่ยครับเป็นฝ่ายแพ้สงครามนั่นเองครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและปัจจุบันเนี่ยด้านในถ้ำยังมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะซึ่งก็เป็นที่เคารพสักการะของคนที่เดินทางผ่านไปมาตามเส้นทางนี้นั่นเองครับอย่างที่รู้นะครับว่าเมื่อก่อนในนี้ก็เป็นที่อยู่ของเฉลยศึกที่เขานำมาใช้สร้างทางรถไฟสายมรณะนี่แหละที่เราเห็นกันเนี่ยนะแต่ปัจจุบันในถ้ำก็เนี่ยไว้ไหว้พระหินเนี่ยจำได้เลยหินนี้รูปร่างเหมือนอันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการนะว่าเหมือนอะไรสำหรับผมเหมือนสฟิงค์เขาก็ไหว้นะหินก้อนนี้แล้วก็ข้างบนมีค้างคาวนะครับด้านในถ้ำก็คือมันมีทางเข้าไปต่อที่และหลังจากที่สงครามได้ผ่านพ้นไปนะครับผลจากการสร้างทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้ทำให้เกิดเรื่องเล่าลี้ลับมากมายนะที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้เลยนะอย่างเวลามีคนเดินผ่านบริเวณทางรถไฟนะครับถ้าเป็นคนมีเซนส์นะครับก็มักจะเห็นคนในชุดทหารครับหรือว่าแรงงานเนี่ยกำลังเดินอยู่ตามรางรถไฟหรือแม้แต่ได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนนะครับหรือว่าจะเป็นเสียงขุดเจาะอยู่ตลอดเวลาก็มีนะแล้วก็มีเรื่องเล่านะครับของชายคนหนึ่งครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปีพศ2532คือเขาเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของร้านซ่อมจักรยานที่อยู่ในกาญจนบุรีนี่แหละซึ่งอยู่มาวันหนึ่งครับเขาฝันนะว่ามีชายผิวดำตัวผอมบางหลายๆคนเนี่ยมาหาเขาแล้วก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยครับเป็นเฉลยครับที่มาสร้างทางรถไฟที่ตายไปแล้วแล้วก็อยากให้เจ้าของร้านนะครับช่วยเอากระดูกของพวกเขาเนี่ยมาทำพิธีซึ่งเจ้าของร้านครับก็ได้เดินติดต่อหมอจีนท่านหนึ่งครับให้มาช่วยและหลังจากเริ่มขุดเนี่ยนะครับก็เจอกระดูกจริงๆด้วยครับและหลังจากขุดได้3วันครับเขาบอกว่าเจอกระดูกและศีรษะของมนุษย์เกือบ200คนเลยทีเดียวนะและหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้แจ้งทางจังหวัดครับและนำไปประกอบพิธีทางศาสนาด้วยนะรวมถึงบริเวณช่องเขาขาดเนี่ยนะครับก็มีเรื่องเล่าด้วยเช่นกันครับเขาว่ากันว่ามีชาวบ้านครับนิมนต์พระมาทำบุญที่บริเวณช่องเขานี่แหละเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับเฉลยและคนงานที่ต้องจบชีวิตลงที่นี่ซึ่งหลังจากทำพิธีทุกอย่างจบลงเนี่ยนะครับชาวบ้านเนี่ยก็ได้ไปส่งพระที่วัดแล้วก็มีพระรูปหนึ่งครับได้เล่าว่าในระหว่างที่กำลังสวดมนต์อยู่เนี่ยครับท่านก็ได้เห็นวิญญาณมากมายที่ยืนอยู่บริเวณช่องเขาแต่ละคนเนี่ยนะครับร่างกายสู้ผอมและไม่มีเสื้อผ้าปกปิดร่างกายเลยนะซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมานะครับแต่เนี้ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็โซนเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์น่าสนใจถ้าเกิดคุณได้ฟังประวัติศาสตร์นะครับหรือว่าข้อมูลคร่าวๆจากเราเนี่ยมันก็จะมาเที่ยวสนุกขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกเลยครับว่าประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องที่มีความหลากหลายแล้วก็ความจริงไม่ได้มีเพียงเรื่องเดียวนะครับเพราะว่าบางทีมันก็มีหลายทฤษฎีหลายหลักฐานหลายอะไรก็แล้วแต่โอเคจะไปอีกที่หนึ่งครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เช่นกันแต่ไกลจากตรงนี้นิดนึงประมาณชั่วโมงกว่าเข้ามาแล้วนะครับศูนย์อะไรนะศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาดนะครับก็เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาก็มาอธิบายดีมากสุภาพมากนะครับบริการดีเยี่ยมเขาบอกว่าที่นี่เข้าฟรีทุกอย่างนะครับสนับสนุนงบประมาณโดยรัฐบาลออสเตรเลียเขาก็จะบอกทางเข้าไปเนี่ย3แยกแรกนะตรงไปก่อน3แยกที่2เลี้ยวแขวเขาแนะนำให้เข้าในตึกอาคารสีขาวก่อนนะครับมันจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลนะครับแล้วเราค่อยไปดูตรงช่องเขาขาดกันไป
และสำหรับใครนะครับที่สนใจเรื่องราวของเส้นทางรถไฟสายมรณะและอยากรู้ให้มากขึ้นนะครับผมแนะนำให้มาที่นี่ครับทำดีมากครับศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาดครับคือที่นี่เนี่ยครับถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับเหล่าแรงงานครับที่เป็นผู้สร้างทางรถไฟที่นี่นั่นเองนะนั่นก็คือเหล่าเฉลยสงครามชาวอังกฤษอเมริกันออสเตรเลียนะครับเนเธอร์แลนด์และแรงงานชาวเอเชียหลักแสนคนซึ่งเรียกรวมๆนะครับว่าโรมูชานะครับซึ่งด้านในศูนย์แห่งนี้ครับจะมีการจัดแสดงเรื่องราวนะครับประวัติศาสตร์การก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะแล้วก็บริเวณช่องเขาขาดด้วยนะซึ่งเป็นช่องตัดภูเขาที่ใหญ่แล้วก็ลึกที่สุดตลอดการสร้างทางรถไฟสายนี้นะครับและที่สำคัญเลยก็คือนะครับเราสามารถเดินไปที่บริเวณช่องเขาขาดได้เลยนะเป็นจุดที่เฉลยสงครามแล้วก็โรมูชานะครับนับหมื่นมาสร้างเส้นทางรถไฟตรงนี้กันจริงๆมาก่อนซึ่งเริ่มมีการก่อสร้างและตัดช่องเขาเนี่ยนะครับเมื่อประมาณเมษายนปีพศ2486นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับไม่มีเครื่องทุ่นแรงเลยนะครับเหมือนสมัยนี้นะช่องเขาที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับเกิดจากการนำระเบิดครับใส่ไปในช่องที่มีความลึก1 เมตรซึ่งความลึกนี้ครับเจาะด้วยมือนะฮะซึ่งหลังจากระเบิดแล้วเนี่ยนะครับเหล่าเฉลยแล้วก็โรมูชานะครับต้องขนย้ายเศษหินด้วยมือเปล่าอีกนะฮะซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ต้องทำงานอย่างหนักกว่า 18-20 ชั่วโมงต่อวันนะครับและในตอนกลางคืนเนี่ยนะครับช่องเขานี้ก็จะเต็มไปด้วยไฟตะเกียงที่ถูกจุดเพื่อให้แสงสว่างนั่นเองครับที่นี่จึงได้ถูกเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่าช่องไฟนรกนะครับหรือว่า Hellfire Pass นะครับซึ่งเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของความโหดร้ายทารุณที่เหล่าคนงานจะต้องเผชิญนั่นเองเขียนนะฮะเพชรเฟรลี่ก็คือหาไอ้หมาน้อยมาได้ไม่มีค่าเข้าชมเข้ามาข้างในแล้วนะครับ Hellfire Pass นะครับช่องเขาขาดหรือว่าช่องไฟนรกเป็นช่องเขาที่ลึกและยาวที่สุดบนทางรถไฟสายไทยพม่านะครับนี่เขาทำเป็น motion graphic ให้ดูแบบนี้เลยนะครับว่าตอนที่ทหารญี่ปุ่นเนี่ยบุกเข้าโจมตีจุดต่างๆเนี่ยตอนนั้นไปที่ไหนบ้างนะฮะโอ้เยอะมากในนี้ครับก็ทุกคนจะได้เห็นข้อมูลนะครับในช่วงสงครามตอนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมีเหตุการณ์อะไรแล้วเขาทำดีมากสวยงามมากเข้าชมฟรีเขาบอกว่าอันนี้จำลองให้ดูนะครับจำนวนหินที่เฉลยผู้ชาย1 คนต้องขนแบบต่อวันเนี่ยคือต่อวันเขาบอกว่าทำงานวันละ16 ชั่วโมงนี่คือต่อวันมีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมากนะครับเมื่อกี้ผมไปอ่านมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่2จบแล้วครับแล้วก็ญี่ปุ่นปล่อยเฉลยศึกโดยเฉพาะชาวออสเตรเลียใช่ไหมได้กลับบ้านเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆมันเหมือนสงครามไม่ได้จบจริงๆเพราะว่าทุกคนที่ได้กลับไปเนี่ยครับมันมีช่องว่างกลับไปเจอครอบครัวมีช่องว่างแบบมหาศาลกับครอบครัวตัวเองเช่นบางคนอาจจะนอนฝันร้ายบางคนแบบติดเหล้าติดนู่นนั่นนี่คือชีวิตไม่เหมือนเดิมซึ่งเขาบอกว่ามันเกิดเคสเนี่ยหลายกรณีเหมือนกันเท่ากับว่าเหมือนคนที่เจอภาวะสงครามมาแล้วก็เจอเรื่องรุนแรงในชีวิตมันไม่ได้จบแค่ตอนสงครามจบแต่กลับไปในชีวิตจริงของเขาก็ได้รับผลกระทบมากมายนะนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากสงครามบางคนจะคิดว่าเฮ้ยสงครามจบตอนที่ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้นะฮะเฉลยศึกได้กลับบ้านทั้งหมดใช่ไหมทุกอย่างจะแฮปปี้เอนดิ้งมันไม่ได้เป็นแบบนั้น 100% นะครับนี่แหละฮะคือผลพวงจากสงครามที่เกิดขึ้นในนี้เขาจะมีเขียนบรรยายให้ฟังอยู่ด้านในโอเคพอเดินลงมาครับเจ้าหน้าที่จะถามเราว่าจะเดินทางระยะยาวหรือระยะสั้นคือตรงช่องเขาขาดเนี่ยเราสามารถไปดูสถานที่จริงได้หมดเลยเนาะคือในเนี้ยมันแล้วแต่เรานะครับแต่เขาแนะนำว่าให้เราพกน้ำดื่มไปด้วยเพราะว่าน่าจะเดินไกลและอากาศมันร้อนแล้วก็อย่างที่2คือให้พกสเปรย์กันยุงไปด้วยเพราะว่าข้างในนั้นมันเป็นป่าเนี่ยมันก็จะมียุงมากัดอะไรแบบเนี้ยนะนี่ครับเขามีแมปมาให้นะฮะแมปคือมี2เส้นทางสีเขียวคือเป็นศูนย์ประวัติศาสตร์หินถนนอะไรถึงถนนหินตกทั้งเส้นทางเนี่ยใช้เวลา3 ชั่วโมงโดนแล้วไงล่ะทันทีทันใดโดนยุงกัดไม่มีอะไรครับ อันนี้ใช้เวลาชั่วโมงนึงเลยเหรอสายสีฟ้าแบบว่าฟังไปด้วยโอเคถ้าไม่ฟังอาจจะเร็วกว่านั้นใช่เขาบอกว่าให้ระวังไข้เลือดออกนะครับระวังยุงกัดซึ่งเดินมาถึงปุ๊บนะครับยืนนิ่งๆแป๊บนึงเมื่อกี้โดนเลยโอ้ลองนึกภาพว่าสมัยก่อนคนต้องมาทำงานอยู่ในนี้เป็นยังไงวะเนี่ยใครเลือกเส้นยาวนี่เขาบอกว่าต้องพก
วอลมานะครับเขาตั้งจะมีให้นอนตรงนั้นนะคือเขาให้ติดด้วยเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยจะได้แบบวอลมาบอกให้ขอความช่วยเหลือได้อะไรอย่างงี้ทำดีมากเลยนะครับเหมือนเวลาผมไปแบบตามอุทยานต่างประเทศอะแต่ก็อย่างที่บอกครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของรัฐบาลออสเตรเลียนะครับสนับสนุนมาก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเนี่ยเฉลยศึกต่างๆนะครับในสงครามที่เป็นชาวออสเตรเลียที่เราเห็นข้างในแล้วเนี่ยเราเดินออกมาดูสถานที่จริงฮะโอ้เขาก็ทำทางเดินทุกอย่างดีหมดตอนนี้เราลงมาจากข้างบนนี้นะฮะอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็นี่คือฐานรางรถไฟแล้วก็ช่องเขาขาดแล้วก็จะวนกลับมานี่นะครับอย่างนี้นะนี่คือทางรถไฟสายไทยพม่านะครับทุกคนดูทางเดินเนี่ยแค่ทางเดินธรรมดาฮะเขาก็ยังโรยหินเป็นทางที่เดินง่ายอ่ะเราได้เริ่มเห็นหลักฐานแล้วนะตรงนี้คือรางรถไฟนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็คือเส้นนี่ก็คือใช้วิธีการระเบิดภูเขาหมดเลยถูกปะเนี่ยช่องเขาขาดเพราะว่าเนี่ยคือจุดที่เขาเรียกว่าเฉลยศึกของชาวออสเตรเลียแล้วก็อังกฤษนะครับเขาเป็นคนมาทำตรงนี้จริงๆถ้าใครครับอยากฟังข้อมูลไปด้วยตอนมาที่นี่นะฮะเขามีเป็นออดิโอไกด์ให้ด้วยนะครับคือเราสามารถมาถึงปุ๊บกดปุ่มหมายเลข 7เขาก็จะมีเสียงบรรยายให้ฟังว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเขาทำอะไรกันทำดีมากผมบอกเลยสุดๆอะช่องเขาขาดนะฮะแล้วก็ข้างหน้าน่าจะเป็นอนุสรณ์สถานที่เขาสร้างเอาไว้ก็คือเส้นทางระยะสั้นเนี่ยครับจะจบลงที่ตรงนี้ครับแล้วถ้าใครอยากไปเส้นทางระยะยาวซึ่งดูทั้งหมดทั้งรูทเนี่ยจะต้องไปต่อและนี่คือทางไปต่อจะเริ่มแอดวานซ์ขึ้นเรื่อยๆฮะยาวไปนู่นเลยฮะอีกหลายกิโลเลยเนี่ยทุกคนป้ายที่มันใช้อธิบายoutdoorในไทยเนี่ยมันต้องแบบนี้ดูแข็งแรงดูแบบอยู่นานดูสวยงามเข้ากับธรรมชาติเขาบอกว่านี่คือภาพของชาย3คนนะครับที่ทหารญี่ปุ่นพิจารณาว่าแข็งแรงพอจะทำงานได้นะครับโอ้โหแต่คือผอมแบบผอมมากอะแต่ว่าทหารญี่ปุ่นก็ยังคิดว่าเนี่ยทำงานได้ส่วนด้านล่างครับเขามีเขียนบอกไว้นะครับว่าถ้าคุณมีวิทยุสื่อสารน้ำดื่มปริมาณที่มากพอและรองเท้าที่เหมาะสมสามารถเดินต่อไปยังถนนหินตกซึ่งไปอีก2กิโลเมตรนะครับนี่โปรดทราบว่ามีจุดพักจำกัดด้วยมีความลาดชันแล้วก็มีพื้นที่ขรุขระมีน้ำไหลผ่านช่วงฤดูฝนอาจเป็นอันตรายได้อันนี้ก็ต้องใครพร้อมก็ลองไปดูนะเรามาเท่านี้เหมือนกันเวลาเราไม่พอในนี้นะครับเขียนว่าในการรำลึกถึงทุกท่านที่ประสบความทุกข์ทรมานและทุกท่านที่ถึงแก่กรรม1942ถึง1945ซึ่ง1945ก็เป็นปีที่จบสงครามโลกครั้งที่2นะครับเลยฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับมากกว่า 12,500 คนจากทั้งหมด 60,000 คนโรมูชาอีกประมาณ 90,000 คนเสียชีวิตระหว่างก่อสร้างทางรถไฟสายนี้นะครับเขาบอกว่าสาเหตุการตายส่วนใหญ่เนี่ยขาดอาหารโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ทำงานหนักเกินไปเขาบอกว่าเนี่ยครับทางรถไฟสายนี้ใช้ตั้งแต่ตุลาคมนะครับ1943จนถึงมิถุนายน1945และหยุดการใช้ลงเป็นครั้งคราวนะครับเนี่ยครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรารอกินข้าวนะครับแล้วเราก็จะไปแล้วทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของทางรถไฟสายมรณะนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับที่น่าสนใจเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินชื่ออยู่แล้วแหละว่าทางรถไฟเนี่ยมันทำไมถึงมรณะเลยวันนี้แล้วก็มาเจาะลึกให้ดูกันนะครับว่าแต่ละที่แต่ละจุดแต่ละเส้นทางมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างแล้วก็แน่นอนครับมันเป็นตำนานด้วยนะมันมีเรื่องเล่าต่างๆนานามากมายครับเกี่ยวกับทางรถไฟนี้นะฮะใครสนใจก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับที่กาญจนบุรีโดยเฉพาะที่นี่นะฮะเนี่ยศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาดนี่คือแบบดีมากผมเลยคอมเมนต์ให้ทุกคนมาเที่ยวฮะและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครก็ตาม
ตามครับที่กำลังอยู่ในวัย30ขึ้นไปครับและกังวลหรือว่ามีปัญหาเรื่องของแบบเส้นผมแบบขาดหลุดร่วงนะอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดจริงๆครับแนะนำให้ลองใช้ Flawless ดูนะครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับใครที่เพิ่งจะ20กลางๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะเริ่มป้องกันเอาไว้ก่อนเลยนะครับ Flawless เนี่ยก็จะช่วยทำให้หนังศีรษะเนี่ยแข็งแรงช่วยลดผมแบบการขาดหลุดร่วงได้ด้วยครับมาเพิ่มเติมความมั่นใจ 100% ด้วย Flawless กันนะครับซึ่งตอนนี้เขามีทั้งหมด2สูตรด้วยกันนะครับเป็นสูตรสำหรับคนที่มีผมธรรมดานะครับหรือว่าผมมันนะอีกสูตรเนี่ยจะเป็นสูตรสำหรับคนที่แบบว่าผมแห้งนะครับผมแบบขาดการบำรุงนะฮะใครที่ผมยาวๆเนี่ยนะครับหรือว่าสาวๆเนี่ยต้องการบำรุงเส้นผมนะครับให้นุ่มลื่นจัดทรงง่ายนะครับผมแบบว่าไม่พันกันนะแนะนำนะครับให้ลองใช้สูตรนี้เลยนะครับนอกจากแชมพูแล้วเนี่ยนะเขาเนี่ยก็ยังมีครีมนวดกับโทนิกด้วยนะครับแนะนำให้ไปใช้คู่กับแชมพูเลยนะทุกคนเส้นผมของเราเนี่ยจะได้แข็งแรงอย่างต่อเนื่องนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับอย่าลืมครับไปหามากันครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางแล้วนะครับผมก็อย่าลืมครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้แว่นผมขึ้นฟ้าแล้วฮะโอเคไป